สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เฮามาตามถนนสาย121แยกเข้ามาทางบ้านยางทองนะครับจากถนนสาย3013นี่นะครับเนาะจากถนนใหญ่สาย3013นี่เฮาแยกเข้ามาทางบ้านฝ้ายทองนะครับแล้วก็จะไปบ้านล่องต้นขามอย่างนี้นะครับเฮาก็จะหันหัววัดครับวันนี้เรามาวัดยางทองหน้าวัดมีป้ายวัดยางทองก็ว่าพระสิงห์แก้วอย่างนี้ครับประตูทางเข้าด้านที่ตะวันออกก็มีรูปปั้นสิงห์กู้อยู่บนเสาเนาะครับสิงห์กู้นี้ก็เวลามาดูใกล้ๆก็จะหันว่าลวดลายปูนปั้นเปิ้นดูผิวไหวสวยงามเหมือนกันนะครับคนขาคนคอเปิ้นโอ้พลิ้วจัดงามครับเตียวเข้าวัดมาครับจากประตูวัดนะครับทางขวามือจะมีศาลาหลังน้อยๆนะครับหน้าจั่วเพิ่นตกแต่งเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปไก่รูปมันสุนัขก็ว่าหมานี่นะครับเนาะแล้วก่อนเข้าไปตั้งในก็จะหันว่ามีพระพุทธรูปอยู่2 องค์ 3 องค์นะครับองค์ซ้ายเป็นปางประธานพรนะครับองค์กลางก็เป็นปางอัญชนะมารครับส่วนบริเวณเสาเปิ้นติดตุงกระด้างไม้แกะลวดลายเป็นสัตว์12ราศีนะครับเป็นตัวเปิ้งเนาะเลี้ยงเป็นแลบเลยนะครับมีถึง4เสามากอยทางด้านเพครับมากอยทางด้านซ้ายนี่ก็จะมีอันศาลาน้อยๆเหมือนกันครับตั้งในมีพระพุทธรูปนะแล้วก็มีรูปปั้นของท่านเกจิอาจารย์หลายองค์ครับหลวงปู่โตหลวงพ่อทั้งหลายนะครับมีครูบาศรีวิจัยตัวเนาะหลังในก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับปางปฐมเทศนาส่วนตั้งหน้าเปิ้นนี่เป็นพระพุทธรูปของอันตำบลสันปุเลยที่เปิ้นเอาแจกคือกวัดต่างๆนะครับเป็นอันปางนี่เขาว่าปางปฐมบัญญัติครับที่เปิ้นเอามือมาจี้การที่ตั้งอันทางหน้าตักนี่นะครับห้องว่าปางปฐมบัญญัติก็บ่ค่อยหันเจือเท่าใดนะครับสำหรับปางนี้เนาะมากอยบริเวณกลางวัดกลางวานี่ก็จะมีพระวิหารครับเป็นทรงล้านนาตั้งหน้ามีมังกรคายนาคราวบันไดตัวนะครับทรงของวิหารเปิ้นก็งามครับรูปร่างสัดส่วนการตกแต่งของพระวิหารนี่เฮากอยจากตั้งหน้านี่ก็ดูงดงามมีความสมดุลกันดีเนาะเป็นทรงไม่ไก่นะครับมันเปิ่มหน่อยมีความสมดุลกันงามครับซ้ายขวาเครื่องกันพอดีตั้งข้างๆก็จะหันมีสิ่งก่อสร้างอยู่เนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปกอยครับมากอยรูปปั้นพญานาคของเปิ้นครับรู้สึกว่าจะผิวไว้มีความเอียงน้อยๆเหมือนกับว่าจะพุ่งตัวไปตั้งหน้าได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวมังกรของเปิ้นนี่หรือว่าตัวมอมเนี่ยครับมาดูใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นการปั้นปูนละเอียดละออเลยนะครับเก็ดไอ้ของเปิ้นนี่ปิดเก็ดน้อยๆเนาะเงินขึ้นไปพอลวดลายหน้าบันแหนบข้างลวงเพิ่งของเปิ้นนี่นะเป็นลายก้านโคดครับตางกลางหน้าบันนี้ก็มีเทพพนมดังลุ่มก็มีหูบจ้างอยู่2ข้างเนาะครับบ่ฮู้ว่าเกี่ยวข้องอย่างใดสำหรับหูบจ้างเนาะแต่ลวดลายก้านโคดเปิ้นนี่เป็นก้านโคดชาดเลยนะครับเห็นก้านเป็นวงเลยครับลวดลายเปิ้นก็ใจสีทองนะครับแล้วก็เอากระจกสีนี่มาตกแต่งนิดๆหน่อยๆเนาะบริเวณเสานี่ก็จะหันว่าเป็นลายประจำยามครับเข้ามาทางในมากอยผนังหลังหน้าบ้านนี้เปิ้นเขียนเป็นรูปพระพุทธเจ้าแสดงอุวาทปาติโมกข์นะครับเตียนเวรุวันมหาวิหารครับเยื้องมาสักหน่อยเป็นตั้งหลังของแนบข้างนี่ก็จะเป็นรูปนางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับดอกไม้สวรรค์โปรยลงมางดงามเลยนะครับเนาะ
เอามาดูตั้งข้างๆนี่ก็จะหันว่าเปิ้นมีไม้แกะสลักเป็นลวดลายก้านโคดดอกพุตานนะครับขอบก็จะเป็นเหมือนกับพญานาคอย่างนี้นะครับโอ้จัดงามครับสำหรับไม้แกะสลักเปิ้นที่นี่เนาะซุ้มประตูตั้งเข้าลักตั้งเข้ารองของเปิ้นนี้ก็เป็นซุ้มพญานาค2ชั้นครับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นอย่างละเอียดยิบเลยนะอันอย่างตั้งข้างนี่จะเห็นว่าอันหม้อปูรณะคัตตะของเปิ้นเนี่ยโอ้ปั้นเป็นเครือนะครับเป็นเครืออย่างยิบเลยส่วนบานประตูข้างนี่เป็นไม้แกะสลักรูปเทพพนมยืนบนดอกบัวนะครับแล้วก็ดอกบัวนี่อยู่บนแต้นแห่งกำข้างประตูลักนี่ก็มีพระพุทธรูปปางลีลาอยู่2ข้างครับเป็น2องค์เนาะปางลีลายกมือขึ้นนี่นะครับส่วนซุ้มประตูลักของเปิ้ลนี่เป็นทรงปราสาทนะครับตรงยอดเปิ้ลตรงกลางซุ้มนี่ก็มีอันธรรมจักรนะครับเป็นธรรมจักรอยู่ในอันเครือเขานะครับละเอียดละออเลยครับบานประตูของเปิ้ลนี่การหน้าดูแดะนะครับบานประตูเปิ้ลเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปทาวารบาลแบบจีนนะครับแบบคนจีนยืนอยู่บนหลังจระเข้แล้วก็กิเลนเนาะ2ข้างครับบ่ค่อยหันที่ไหนที่บานประตูเป็นอันแบบจีนนะครับอย่างชัดเจนอย่างนี้เนาะตั้งซ้ายมือนี่ทวารบาลเปิ้นจะถือ3ง่ามแล้วก็อันกำกรีดเนาะครับกรีดส่วนแต่มงกุฎของเปิ้นนี่เป็นแบบไทยเนาะจะผสมหน่อยครับแล้วก็เปิ้นนี่ยืนอยู่บนหลังจักเข้นะครับจะหันว่าหางจักเข้มีเกรดเลยครับเป็นสีดำๆเนาะจักเข้นะจักเข้แบบนี่จะว่าแบบจีนก็ว่าแบบไทยก็บ่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ว่าลวดลายทั้งรูปนี่เป็นน้ำเลยนะครับส่วนตั้งขวานี่ทวารบาลตั้งขวานี่ก็ยืนอยู่บนหลังกิเลนเนาะครับในมือเปิ้นนี่ข้างหนึ่งถือดาบครับด้านหนึ่งก็ถือโล่นะครับแล้วก็ใส่มงกุฎแบบไทยเหมือนกันนะครับหนวดงงวะครับวันนี้ก็เข้าวิหารมาได้เหมือนเดิมครับวิหารเปิ้นปีดเนาะก็อันได้ลงจากวิหารไปตั้งใต้ครับจะหันว่าข้างๆอันมังกรคายนาคนี่นะครับจะหันมีสิ่งสีขาวๆอยู่ครับเอาลองไปกอยสักหน่อยนะครับสิ่งกู้นี่ก็สีองค์กะเปิ้นก็ชัดงามนะครับลวดลายที่เปิ้นปั้นไว้นี่ก็อ่อนไหวดีครับตรงที่ประดับหน้าอกอย่างคล้ายๆกับสิ่งที่อยู่ทางหน้าวัดพุ่นนะครับเป็นสิ่งพังงาดเนาะเหมือนกับว่าจะยกตัวขึ้นสักน้อยอีนะครับเตียวมาตั้งใต้ครับจะหันมีอาคาร2ชั้นอยู่ใกล้ๆพุ่นนะครับลองเตียวเข้าไปกอยครับปรากฏว่าอาคารหลังนี้เป็นกุฏิ88ปีของครูบาเขมานะครับเขมาพิรามนี่นะครับหรือว่าอันทวินทองอะไรอย่างนี้นะครับชุติปาโลที่ตั้งหน้าของเปิ้ลนี่นะครับหน้าจั่วเปิ้ลแปลงลวดลายเครือเถางามครับแล้วก็ตั้งหน้านี่ก็จะมีรูปปั้นสิงห์ครับเป็นสิงห์แล้วก็มีเทวดายืนอยู่ตรงข้างสิงห์นี่ครับคงเป็นศิลปกรรมที่ทำขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็ใช้แนวทางแบบของโบราณคล้ายๆของอันพม่านี่นะครับที่จังมีสิงห์แล้วก็อันมีโคนอยู่ตรงลุ่มก่อนถึงกุฏิ88ปีนี่ก็จะมีศาลาหลังน้อยๆครับหน้าจั่วเปิ้นทำเป็นรูปมันของพระจันทร์นะครับเพราะว่ามีกระต่ายอยู่แล้วก็มีแสงสว่างทั้งในก็เป็นน้ำบ่อครับเป็นน้ำบ่อซ่องเข้าไปก็บ่อเลิกตะใดนะครับน้ำก็ยังมีนาคอยู่บ่เดียวเปิ้นต่อประปาเข้าไปแล้วนะครับใจสูบเอาบ่ได้ใจตักเอาอย่างตะกอนแล้วเนาะก็คงใจงานได้อยู่ครับสำหรับน้ำบ่อนี้ถ้าจากอันน้ำบ่อนี่ครับตั้งหลังนี่ก็จะหันว่ามีหอพระไกรปิฎกนะครับหอไกรปิฎกทรงล้านนายกสูงครับตั้งหน้าเปิ้นก็จะมีรูปปั้นของครูบาเจ้าศรีวิจัยตั้งอยู่ครับเป็นองค์สีทองเลยครับแล้วก็มีสัปปะโทนกลางไว้พร้อมนะครับลองเข้าไปกอยใกล้ๆนะครับโ
รูปปั้นครูบาเจ้านี่ก็กำไม้เต้าเนาะครับถ้าจะเดินธุดงค์ก็จะได้นี่นะครับรองเท้าก็บ่ได้ใส่เนาะครับเป็นผู้ที่มีสมถะแท้จากอันบริเวณครูบาเจ้านี่ก็จะหันว่าปืนหอกไก่นี่เปิ้นยกสูงขึ้นมาสักหน่อยนะครับแล้วก็มีหัวเตี้ยๆแสดงบริเวณหรือเขตพื้นที่มีขั้นใดเตียวขึ้นสู่อันหอกไก่นะครับยกสูงไปตั้งข้างมีหมกรคล้ายหน้าก้อยๆแล้วหมกรคล้ายหน้าเปิ้นนี่ก็รูปร่างเพรียวไหวดีนะครับพลิ้วไหวดีเตียวขึ้นขั้นใดไปนะครับเตียวขึ้นขั้นใดไปก็จะหันว่าอันสูดขั้นใดตั้งหน้านี่ก็จะมีซุ้มโขงทรงปราสาทล้านนานะครับตรงกลางก็มีธรรมจักรเป็นรูปดอกบัวนะครับเป็นธรรมจักรและตั้งนอกแทนที่จะเป็นรัศมีแสงนี่นะครับก็เป็นดอกบัวแทนนะครับเหนือประตูเป็นซุ้มตัวเงานะครับเหนือประตูตั้งเข้าเป็นซุ้มตัวเงาดูเรียบง่ายตรงกลางเป็นธรรมจักรกีบบัวเหมือนกันครับตั้งซ้ายมีตาสัญลักษณ์อย่าง50 ปีอย่างนู้นนะครับส่วนตั้งขวานี่มีรูปวาดของพ่อครูเขมาพิรามอีกครับถ้าจะเป็นเจ้าอาวาสของที่นี่เก่านะครับแล้วก็มีป้ายหอพระไตรปิฎก700 ปีตัวครับหอนี่ก็คงเป็นหอพระไตรปิฎก700 ปีของเวียงเชียงใหม่นี่ก็จะได้นะครับเนาะเราก็ดูได้สักหน่อยเราก็เตี้ยวลงระวังหน่อยนะครับมันสูงลงจากหอพระไตรปิฎกมาเรามาดูส่วนตั้งลุ่มนะครับจะหันว่าอันผนังแล้วก็มุมอาคารเปิดมีรูปปั้นเทวดาก้อยๆไปเหมือนของวัดพระสิงห์นะครับเหมือนหอไก่วัดพระสิงห์ที่เปิดมีเทวดาอยู่ตั้งมุมตั้งข้างอะไรอย่างนี้นะครับก็งดงามดีเนาะเขาก็จะหันว่าหน้าต่างโดยรอบของเปิ้นเป็นไม้นะครับบ่มีสีบ่มีลวดลายตกแต่งอย่างนอกกรอบหน้าต่างอย่างก็บ่มีนะครับก็ถ้าจะมีเทวดายืนอยู่ก็เลยบ่ได้ทำกรอบหน้าต่างเอาเทวดานะเป็นกรอบหน้าต่างแล้วก็หุเนาะเตียวมากอยตั้งหลังนี่ก็จะเห็นว่ามีประตูทางเข้านะครับเปิ้นทำเป็นซุ้มหงนะครับตรงกลางก็เป็นธรรมจักรดอกบัวเหมือนคล้ายๆตั้งหน้าครับแต่ซุ้มนี่เป็นซุ้มตัวเงาแล้วก็มีหงเนาะเฮาก็ฮ้องว่าอนุมานว่าเป็นซุ้มหงนะครับเป็นประตูตั้งเข้าจันลุ่มเนาะครับส่วนตั้งบนนะก็จะต้องขึ้นขั้นใดไปนะครับตั้งลุ่มนี้อาจจะเป็นห้องสมุดห้องหนังสืออย่างเปิ้นนะครับเตียวบนมาตั้งเพนะครับมาตั้งวันตกนี่เนาะมุมตั้งข้างของอันตั้งไปวันตกปุ่นนะครับจะหันว่ามีหอน้อยๆเนาะเป็นหอเสื้อวัดนะครับหอเสื้อวัดก็ว่าหอเทวดารักษาวัดนี่เพิ่งก็ตกแต่งลวดไว้ลายเป็นลายเต็มทองนะจัดงานเป็นเทพนมครับเข้าไปส่องทางในก็จะหันว่ามีหูปปั้นเทวดาหูปปั้นของอย่างหลายอย่างครับตึงจีนตึงไทยเนาะมีป่อฤาษีอย่างตรงในเลยนะครับก็เป็นเทวดาที่เปิดมารักษาวัดวาอารามเนาะครับก็เตียวปีกมาครับปีกมาตั้งเพะเหมือนเดิมนะครับมาดูอันหอกไก่เพื่อนนะดูหอกไก่เพื่อนงามครับดูสูงเลิงดีเนาะเตียวต่อมาระหว่างหอกไก่กับวิหารนี่ก็จะหันมีอาคารแห่มหลังครับน่าจะเป็นโบสถ์นะครับน่าจะเป็นโบสถ์ของวัดนี้เนาะหลังก็ใบใหญ่นักครับสำหรับโบสถ์หลังนี้นะเตียวเข้าไปกอยนะครับก็จะหันว่าอันผ่านก็เหมือนอาคารทั่วไปแต่ถ้าเอามากอยดีๆอาจจะเห็นความแตกต่างนะครับอย่างอันพญานาคที่อยู่หน้าโบสถ์พญานาคฮาวบันไดนี่นะครับเปิ้นก็ตกแต่งไว้อย่างเรียบง่ายๆดูเป็นเหลี่ยมมุมดูแล้วก็คิดถึงงานศิลปะสมัยใหม่นะครับผนังตรงกลางก็เป็นภาพวาดนะครับในวันจาตุรงคสันนิบาตนะครับซุ้มประตูลวดลายต่างๆได้เพิ่งก็ใจกระจกสีติดเป็นลวดลายแบบเลขาคณิตนะครับดูเป็นเหลี่ยมมุมนะครับบ่ได้อันเพียวผิวไหวอย่างนะครับจะออกเป็นเหลี่ยมมุมบานประตูก็เป็นแผ่นไม้เรียบๆนี่นะครับทำลวดลายทวารบานถือพระขันและก็ดอกบัว
โดยเปิ้นใจเทคนิคการอันเจาะกระดาษอะไรอย่างนั้นเพราะเขาว่าฉลุกระดาษแล้วก็พ่นสีเอานะครับก็เป็นที่นิยมในสมัยหนึ่งนะครับลักษณะงานโดยรวมๆแล้วดูเหมือนงานแบบสมัยใหม่ที่นิยมกันในยุคหนึ่งนะครับอาจจะเป็นแนวป๊อปอาร์ตหรืออันคิวบิซึมอย่างนี้นะที่อันภาษาตั้งศิลปะเพิ่นว่าอันนะครับเนาะก็คงเป็นยุคหนึ่งสมัยหนึ่งครับอาจจะเป็นสมัยที่ชอบความเรียบง่ายหรือความง่ายๆนะครับเอามาลองกอยลวดลายตั้งข้างวิหารนี่ก็จะเห็นว่าเป็นแนวอนุรักษ์เวลาเขาเปรียบเทียบกับโบสถ์นะครับก็จะหันว่าโอ้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับก็ทำให้เราสามารถแยกแยะยุคสมัยของศิลปะได้เนาะแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ก็จะแสดงถึงวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่เศรษฐกิจของแต่ละยุคละสมัยเนาะเราก็ดูศิลปะได้จากตรงนี้นะครับมันเป็นเหมือนกับบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันสำหรับอันอาคารศิลปะอย่างที่เปิ้นแสดงออกนี่นะครับเตียวมาตั้งหลังวิหารครับเตียวมาหลังวิหารก็จะเห็นว่าอันหลังวิหารนี้เปิ้นมีประตูเข้าออกสำหรับตุเจ้านะบานประตูก็เป็นไม้แกะสลักเป็นลวดลายกินนรีแล้วก็เครือดอกไม้นะครับก็จะหันว่างดงามเลยนะครับอ่อนช้อยสำหรับอันดอกพุตานกินนรีก็กำลังพนมมือไหวเนาะแหมข้างหนึ่งนี่เป็นตัวปู้นะครับด้านขวานี่เป็นตัวแม่เนาะข้างซ้ายพวกนั้นเราไปกอยดีๆจะหันมีหนวดด้วยนะครับลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ามีหนวดก็เลยเดาเอาว่าน่าจะเป็นตัวปู้เนาะครับพอดีบ่ได้ถ่ายลงสักกรรมนะสุมาเตอเอามากอยหลังวิหารนี่ก็จะหันว่ามีพระธาตุองค์น้อยๆก็ไม่ใหญ่นักครับตั้งบนเป็นทรงระฆังบนปุ่นนะครับติดกับป้องฉไนแล้วก็ลงมาก็จะเป็นแบบเหมือนกับอันเป็นทรงบาทกลมๆ3ชั้นนะครับซ้อนๆกันแล้วก็อันประดับด้วยลวดลายบวงหงายดอกประจำยามอย่างนี้ครับฐานเป็นสี่เหลี่ยมย่อมุมเนาะบ่มีซุ้มจรนำทางด้านทางเพนะครับบริเวณก็มีหัวเตี้ยแสดงเขตพระธาตุแล้วก็มีรูปปั้นสิงโตตั้งอยู่บริเวณทางเข้าแล้วก็อันมุมนะครับสิงโตก็น่าฮักดีนะครับบริเวณฐานเขียงของพระธาตุนี่ก็มีรูปปั้นนูนต่ำเนาะเป็นสัตว์ประจำปีเกิดด้านละ3ตัวนะครับ3 4 12พอดีนะครับมุมฐานก็มีสัปปะโทนน้อยๆตั้งอยู่นะครับฐานเขียงทั้งลุ่มซุดเนี่ยนะครับสัปปะโทนเปิ้นก็เป็นโลหะส่วนตัวเสาก็ใจประดับด้วยกระจกแวววาวเลยครับส่วนตั้งเหนือนี่มีซุ้มจรนำบ่แน่ใจว่าสร้างมาใหม่ขึ้นมาใหม่หรือเปล่าเพิ่มเติมนะครับตั้งในมีพระพุทธรูปปางชนะมารเนาะเปิ้นก็นั่งบนฐานเป็นฐานดอกบัว2ชั้นนะครับแล้วก็อันตัวซุ้มจรนำนี่ถ้าหากกอยตรงๆนี่จะหันว่าบังหน้าเปิ้นน้อยนะครับบังสายตาพระพุทธรูปหน่อยต้องเข้าไปแย่งใกล้ๆถึงจะหันนะครับเนาะหลังวิหารนี่มีมุกหลังวิหารแล้วก็บันไดตั้งขึ้นสำหรับตู้เจ้านะครับตั้งเหนือตั้งใต้เนาะส่วนตั้งเหนือเฮานี่จะเห็นว่ามีอาคารแหมหลังครับทาสีแดงโซดเลยสำหรับอาคารหลังนี้นะเด่นเลยนะครับในอาคารก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่2-3 องค์ครับเตียวไก่ตั้งเพนะส่วนตั้งหน้าอาคารนี่ก็จะเห็นว่ามีอาคารทรงปราสาทจตุรมุขสีขาวๆตั้งอยู่ครับเข้ามาแยงใกล้ๆเนาะโอ้อาคารจตุรมุขเปิ้นนี่จัดงามครับก็จะหันว่าต่างขึ้นก็จะมีขั้นใดก็จะมีตัวเฮลาหรือตัวมังกรหรือว่าจะเป็นตัวมอมอย่างนี้ครับเป็นราวบันไดตั้งอยู่2ข้างเนาะอาคารก็ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นอ่อนช้อยนะครับมีลายหน้าการอยู่ตามมุมตัวนะครับตัวมอมอย่างเปิ้นก็งามครับอาคารหลังนี้เปิ้นว่าเป็นหอส่งน้ำพระธาตุนะครับมีทางขึ้นถึง3ด้านสามารถไปส่งน้ำพระธาตุได้เวลาเปิ้นมีงานส่งน้ำเนาะแล้วก็ขั้นใดเปิ้นนี่สอบตรงที่มีตัวมอมจัดงามนะครับ3ด้านครับสำหรับตัวมอม2ข้างนี้เนาะ
เตียวมาตังนี้ครับมากอยตังเพก็จะหันว่าทางด้านทิศเหนือของอาคารแดงๆนี่นะครับมีขั้นไดมีตางขึ้นนะครับฮาวบันไดเปิ้นก็เป็นหูปปั้นมากรคายนาคนะครับแต่ว่านาคของเปิ้นจะเป็นนาคปากนกแก้วนะครับเป็นสีขาวจัดงามครับนาคปากนกแก้วนี่ก็หันหลายวัดเหมือนกันเนาะเป็นนาคฟ้าครับเตียวขึ้นขั้นไดมาครับเข้ามาทางในจะเห็นว่าใต้ฐานชุกชีนี่ก็จะมีรูปปั้นของพระแม่ธรณีนะครับเอาพระแม่ธรณีองค์นี้นะฮะขับไปดูใกล้ๆเปิ้นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอาจจะเป็นศิลปะคล้ายๆของพม่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าอารมณ์ดีครับมาดูแล้วสบายใจขอบฐานของเปิ้นก็มีลวดลายประแจจีนนะครับส่วนตั้งบนมีพระพุทธรูปอยู่3องค์นะครับพุทธลักษณะเปิ้นงดงามถึง3องค์เลยครับพระพุทธรูปนี่ก็จะเป็นปูนปั้นนะครับทาสีขาวส่วนบริเวณจีวรเปิ้นนี่ก็ใช้สีทองครับองค์พระประธานนี่เป็นปางชนะมารเนาะครับหน้าตานิ้วยิ้มยุยนะครับแล้วเรามากอยที่นิ้วเพื่อนนี่จะหันว่านิ้วเพื่อนนี่เสมอกันนะครับถ้านิ้วยาวมานี่มันเตือเป็นแบบสมัยใหม่เนาะถ้านิ้วเสมอกันนี่ก็จะเป็นนันคติของเก่านะครับเปิดเอานิ้วก็วันนี้ขอสุขสวัสดีมีแก่ท่านนะครับจากลุงตีโวครับสวัสดีครับ